คำเตือนทุกถ้อยคำและเหตุการณ์ในมหานครแห่งนี้เป็นเพียงภาพลวงตาที่ถักทอจากจินตนาการไม่มีตัวตนอยู่จริงไม่พาดพิงถึงผู้ใดภายใต้แสงสีและรหัสลับอาจมีรอยแยกของกลโกงที่เจ็บปวดการจารกรรมข้อมูลกลไกของความแค้นและหัวใจที่กัดกร่อนศีลธรรมจนพร่าเลือนโปรดใช้หัวใจและวิจารณญาณนำทางคุณผ่านความมืดมิดไปพร้อมกับเราเหมาะสำหรับผู้อ่านที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปเนื้อหามีความรุนแรงและประเด็นที่อ่อนไหว Chapter 2 เหรียญสองด้านกรุงเดเวนในยามที่แสงแดดสีทองเริ่มสาดส่องลอดผ่านม่านหมอกหนาทึบเมืองหลวงของประเทศเทเวียกำลังขับเคลื่อนด้วยฟันเฟืองของชนชั้นที่ต่างกันอย่างสุดขั้วฉากชีวิตของคนสองคนถูกวาดลงบนกระดาษแผ่นเดียวกันแต่ใช้หมึกคนละสีพราวฟ้าลืมตาตื่นขึ้นในเพนท์เฮาส์ชั้นสูงสุดที่ผนังเป็นกระจกนิรภัยทั้งหมดแสงสว่างยามเช้าสะท้อนผ่านกระจกเข้ามาอาบไล้ไปทั่วห้องเผยให้เห็นวิวพาโนรามาของเมืองที่สวยงามราวกับภาพวาดเธอขยับตัวบนที่นอนฟอร์เต้ที่นุ่มนวลและเย็นเยียบจนแทบจะดูดกลืนร่างเข้าไปในความหรูหราที่แสนสงบชีวิตของเธอถูกกำหนดด้วยจังหวะที่แม่นยำดั่งนาฬิกาสาวใช้ในเครื่องแบบสีขาวสะอาดก้าวเข้ามาพร้อมถาดอาหารเช้าออร์แกนิกและน้ำผลไม้สกัดเย็นพราวฟ้าหยิบแท็บเล็ตขึ้นมาตรวจเช็คหัวข้อข่าวประจำวันสส.พราวฟ้าเตรียมผลักดันกฎหมายอาชญากรรมทางปัญญาประดิษฐ์ฉบับเร่งด่วนกุหลาบงามแห่งเทเวียที่โลกฝากความหวังเธอยิ้มให้หน้าจอแต่มันเป็นยิ้มที่แฝงไปด้วยความเหนื่อยล้าจมูกรั้นของเธอย่นขึ้นเล็บน้อยเมื่อสายตาเหลือบไปเห็นรูปพ่อของเธอพงศธรที่ยืนส่งยิ้มพิมพ์ใจอยู่ข้างๆในข่าวนั้นการพยายามทำความสะอาดถนนท่ามกลางพายุทรายหรือแท้จริงแล้วเราก็แค่ฝุ่นอีกเม็ดที่ถูกปั้นให้ดูสะอาดตาเท่านั้นเองพราวฟ้าถอนหายใจก่อนจะลุกขึ้นเตรียมตัวโดยไม่รู้เลยว่าจากระยะไกลออกไปไม่กี่กิโลเมตรในมุมมืดของย่านตึกแถวเก่าที่เงาของมันทอดทับความโสมมของเมืองเส้นผมสีน้ำเงินเข้มของเธอกำลังถูกใครบางคนเฝ้าจับจ้องผ่านเลนส์สอดแนมทางไกลประสิทธิภาพสูงที่มีกำลังขยายมากซึ่งถูกติดตั้งไว้บนดาดฟ้าตึกแถวเก่าคร่ำคร่าณจุดตัดที่ความเหลื่อมล้ำของเมืองหลวงสบตากันพอดีดาดฟ้าตึกแถวเก่าใจกลางกรุงเดเวนรุ่งเช้าเวลาเดียวกันนั่นเองในย่านตึกแถวเก่าที่สุดโทรมซึ่งตั้งอยู่ในจุดอับสายตาที่ความเจริญของเพนท์เฮาส์หรูเอื้อมไปไม่ถึงเอริสตื่นขึ้นบนชั้นดาดฟ้าที่ถูกดัดแปลงเป็นห้องพักชั่วคราวเสียงนาฬิกาปลุกจากโทรศัพท์มือถือราคาถูกที่หน้าจอแตกละเอียดแผดร้องปลุกเธอให้ลุกจากโซฟาหนังเทียมสปริงโผล่กระจกหน้าต่างที่ขุ่นมัวสะท้อนให้เห็นบริเวณลานกว้างหน้าห้องพักบนดาดฟ้าที่นั่นไม่ใช่เพียงสุสานของซากเสาอากาศเก่าหรือราวตากผ้าสนิมเครอะอย่างที่คนเบื้องล่างจินตนาการแต่กลับมีมุมหนึ่งที่เอริสบรรจงสร้างขึ้นด้วยความดื้อรั้นกระถางปูนปาสเตอร์แตกร้าวและยางรถยนต์เก่าถูกดัดแปลงเป็นกระบะปลูกพืชพันธุ์นานาชนิดมีทั้งไม้เลื้อยสีเขียวขจีที่พันเกี่ยวไปตามรั้วลวดหนามและต้นเฟิร์นที่ชูใบแผ่กว้างคอยดักจับละอองไอเย็นจากกลุ่มเมฆที่ลอยต่ำพื้นที่สีเขียวเล็กๆนี้ร่มรื่นพอที่จะบดบังความกระด้างของแผ่นคอนกรีตที่แตกระแหงมันเป็นโอเอซิสลับตาคนที่เดียวที่เอริสใช้ยืนสูดอากาศพลางจ้องมองเส้นขอบฟ้าของเมืองที่กำลังถูกปกคลุมด้วยม่านหมอกควันและคำลวงอาหารเช้าของเธอคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถ้วยเย็นชืดที่เหลือจากเมื่อคืนกับกาแฟดำที่ชงจากผงกาแฟราคาถูกเธอไม่มีสาวใช้คอยรับใช้มีเพียงความเงียบและเสียงหยดน้ำจากก๊อกที่รั่วซึมแน่จอคอมพิวเตอร์เอริสไม่เห็นข่าวชื่นชมตัวเธอเหมือนอย่างพราวฟ้าสิ่งที่เห็นมีเพียงรังสีความร้อนออกมาจางๆแถบอัปโหลดข้อมูลที่เอริสทิ้งไว้เมื่อคืนแสดงสถานะเสร็จสมบูรณ์มีสสปายแวร์ที่เธอแอบฝังไว้ในเซิร์ฟเวอร์หลักของโครงข่ายไร้พ่ายทำงานได้ทรงประสิทธิภาพกว่าที่คาดแม้มันจะยังไม่สามารถเจาะเข้าถึงคลังข้อมูลส่วนตัวของพงศธรได้โดยตรงแต่มันก็ทำหน้าที่เป็นหนอนแก้วที่แอบกัดกินและคายข้อมูลสำคัญออกมาทีละชิ้นข้อมูลชุดล่าสุดที่ปรากฏขึ้นทำให้ในตาสีน้ำผึ้งของเอริสวาวโรดขึ้นท่ามกลางความมืดมันคือบันทึกรหัสลับที่ระบุชื่อสมาพันธ์เมฆขาองค์กรสแกมเมอร์ข้ามชาติที่ไม่ได้เพียงแค่จ้องจะฟอกเงินผ่านโครงการรัฐหรือผลาญงบประมาณแผ่นดินจากนักการเมืองชั่วแต่เป้าหมายของพวกมันคือการกัดกินรากแก้วทางเศรษฐกิจของเทเวียทั้งระบบเครือข่ายของพวกมันโยงใยซับซ้อนราวกับใยแมงมุมที่มองไม่เห็นตั้งแต่บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ที่ดูน่าเชื่อถือ
ข้าราชการระดับสูงในเกือบทุกหน่วยงาน ไปจนถึงกลุ่มอำนาจเก่าอย่างอดีตนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีหลายคนประเทศที่อ้างตนเป็นประชาธิปไตยแต่จริงๆแล้วเป็นอำนาจนิยมอย่างเทเวียจึงเป็นเป้าหมายที่หอมหวานของสแกมเมอร์เหล่านี้สมาพันธ์เมคาเอริสพึมพำกับตัวเองสายตามองดูแผนผังความเชื่อมโยงที่มีสเต็มสปายแวร์เพิ่งวาดขึ้นมาคร่าวๆแม้จะเป็นเพียงโครงสร้างส่วนปลายแต่ทุกเส้นสายกลับดูเหมือนจะพุ่งตรงไปยังศูนย์กลางเดียวที่เธอรู้จักดีและเกลียดชังมันสุดหัวใจสิ่งที่ปรากฏควบคู่ไปกับแผนผังมืดนั้นคือตัวเลขสถิติอาชญากรรมไซเบอร์ที่พุ่งสูงขึ้นราวกับไม่มีจุดสิ้นสุดข้อมูลที่น่าสังเวชเหล่านี้ถูกซ่อนไว้อย่างแนบเนียนภายใต้กองเอกสารดิจิทัลที่ดูสวยหรูของกระทรวงมหาดไทยหน่วยงานที่เชิดหน้าชูตาว่าเป็นกระดูกสันหลังของประเทศแต่แท้จริงกลับเป็นหลุมฝังศพดิจิทัลที่ใช้จัดการส่วนเกินของสังคมได้อย่างเลือดเย็นข้อมูลของเหยื่อถูกทำให้ล่องหนหรือไม่ก็ถูกเปลี่ยนสถานะเป็นเพียงบุคคลสาบสูญเพียงเพื่อรักษาภาพลักษณ์ให้ดูขาวสะอาดตบตาโลกใบนี้ว่าเทเวียคือสวรรค์ที่ไร้รอยราคีแต่ว่าความอำมหิตไม่ได้จบลงแค่เพียงรหัสที่กระพริบไหวบนหน้าจอเมื่อเธอสืบค้นลึกลงไปข้อมูลเหล่านั้นกลับแปรสภาพเป็นโศกนาฏกรรมในโลกความจริงภาพถ่ายไฟล์ดิบที่เธอเจาะมาได้ปรากฏร่องรอยของเหยื่อบางรายที่สุดท้ายกลายเป็นเพียงศพปริศนาที่ถูกพบในประเทศเพื่อนบ้านโดยที่รัฐบาลทำเป็นเพิกเฉยเย็นชาราวกับชีวิตเหล่านั้นไม่เคยมีค่าพอให้บันทึกไว้แม้แต่ในฐานข้อมูลที่ไร้หัวใจร่องรอยเลือดที่จับมือใครดมไม่ได้เหล่านี้ถูกซ่อนไว้อย่างแนบเนียนภายใต้รหัสลับของกระทรวงรอคอยวันถูกกดปุ่มลบทิ้งไปพร้อมกับความยุติธรรมที่ตายซากเธอนิ่งมองภาพข่าวของพราวฟ้าบนจอพลางขยับมือหมุนแหวนเงินที่นิ้วชี้ด้วยสายตาที่ยากจะคาดเดาในเทเวียถ้าคุณไม่มีแสงสปอตไลท์ส่องถึงคุณก็เป็นแค่ตัวเลขที่ไม่มีใครอยากนับเอริสพึมพำกับตัวเองเบาๆสายตายังไม่ลับไปจากภาพความสำเร็จของพราวฟ้าบนหน้าจอชั่วครู่หนึ่งเธอก็ตัดสินใจละสายตาจากภาพข่าวตรงหน้าแล้วคว้าแก้วกาแฟที่บรรจุของเหลวสีเข้มข้นจนเกือบดำสนิทขึ้นมาจิบรสชาติขมขื่นของมันไม่ต่างจากความจริงที่เธอต้องเผชิญอยู่ทุกวันเธอเดินเปิดประตูที่บานพับส่งเสียงเอียดคาร์ดออกไปยังลานกว้างบนดาดฟ้าลมรุ่งเช้าที่หอบเอาทั้งไอความร้อนและกลิ่นฝุ่นควันปะทะใบหน้าขณะที่เธอขยับไหล่บิดขี้เกียจเพื่อขับไล่ความปวดเมื่อยจากการซุกตัวนอนบนโซฟาแข็งกระด้างมาตลอดคืนเธอจิบกาแฟดำไร้น้ำตาลที่รสชาติขมขื่นไม่ต่างจากความจริงที่เธอเพิ่งค้นพบสายตาที่ซ่อนอยู่ใต้ผมเผ้าหยักศกสีน้ำตาลอ่อนที่ยุ่งเหยิงทอดมองตรงไปยังเส้นขอบฟ้าณทิศทางนั้นเพนท์เฮาส์หรูของพราวฟ้าตั้งตระหง่านโดดเดี่ยวและขาวสะอาดราวกับโอเอซิสที่อยู่ใกล้เพียงเอื้อมมือแต่กลับห่างไกลกันคนละโลกที่ตั้งอยู่ข้างกายเธอคือเลนส์สอดแนมทางไกลประสิทธิภาพสูงมันถูกติดตั้งไว้บนขาตั้งนิ่งสนิทแม้ตอนนี้เธอไม่ได้ก้มลงส่องแต่องศาของมันที่เล็งค้างไว้ยังจุดเดิมตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นคำตอบได้ดีว่าเอริสเฝ้ามองอะไรอยู่ในสายตาของคนทั้งประเทศพราวฟ้าคือแสงสว่างแต่ในสายตาผ่านเลนส์ขยายตัวนี้พราวฟ้าคือเป้าหมายที่เธอต้องจับตาดูให้ดีที่สุดออฟฟิศของสริตตอนสายห่างออกไปในย่านธุรกิจที่ทันสมัยสริตมาสธรรมอดีตทนายความที่ผันตัวไปทำงานให้ทุนดำข้ามชาติและยังมีตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลนั่งอยู่หลังโต๊ะทำงานไม้โอ๊กดำที่ถูกเช็ดจนเงาวับเขากำลังจ้องมองลูกน้องชายชุดดำ2 คนที่ยืนก้มหน้านิ่งบรรยากาศเงียบกริบจนได้ยินเสียงนาฬิกาลูกตุ้มเดินอยู่มุมห้องขอโทษครับนายคือระบบมันโดนแฮ็กเร็วมากผมไม่ทันตั้งตัวลูกน้องคนหนึ่งเอ่ยขึ้นด้วยเสียงสั่นๆสริตไม่ได้โกรธเกรี้ยวเขาเพียงแต่หยิบผ้าเช็ดแม่นขึ้นมาเช็ดเลนอย่างใจเย็นแกบอกว่าระบบไฟวอลราคา80 ล้านของเราพังเพราะแกกดรับสิทธิ์คูปองวากิวลด 50% ในเครื่องแหม่ขายงั้นหรอมันเป็นข้อเสนอที่จำกัดเวลาครับนายผมคิดว่ามันเป็นอีเมลจากพาร์ทเนอร์แต่พอกดรับปุ๊บโปรแกรมมันก็รันเองแล้วหน้าจอก็ขึ้นข้อความกระพริบว่าหลงทางในม่านหมอกจากนั้นข้อมูลบัญชีมาทั้งหมดก็หายวับไปเลยครับนายสริตวางแว่นลงบนโต๊ะไม้โอ๊กอย่างเบามือแล้วยิ้มที่มุมปากซึ่งไปไม่ถึงดวงตาแกยอมให้ข้อมูลบัญชีมาของสมาพันธ์หลุดไปถึงมือแฮกเกอร์เพียงเพราะความหิวเหนือราคาถูกของแกเนี่ยนะน่าประทับใจจริงๆในแง่ของความซื่อสัตย์ต่อกระเพาะอาหารเขาเว้นจังหวะสั้นๆก่อนจะเอื้อมมือไปกดปุ่มเรียกคนสนิทด้านนอกแววตาของเขาดูว่างเปล่าราวกับกำลังมองสิ่งของที่ไร้ค่าส่งมันไปเฝ้าท่าเรือที่เขต7อ้อแล้วบอกคนคุมที่นั่นด้วยนะว่าให้เขากินได้แค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นเวลา1 เดือน
จะได้จำได้ว่าเนื้อวากิวมันมีราคาที่ต้องจ่ายสูงแค่ไหนลูกน้องคนนั้นถูกลากตัวออกไปโดยไม่รู้เลยว่าเขต 7ไม่ใช่เพียงที่คุมขังชั่วคราวแต่มันคือจุดส่งตัวเหยื่อออกไปยังแนวชายแดนเพื่อเข้าสู่โรงงานนรกของกลุ่มสแกมเมอร์ในประเทศเพื่อนบ้านที่นั่นเขาจะต้องทำงานเป็นคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงผู้คนไม่จบสิ้นและหากวันใดที่วากิวอย่างเขาหมดประโยชน์หรือกล้าขัดขืนรหัสลับนี้จะถูกเปลี่ยนเป็นการชำแหละอวัยวะเพื่อขายทอดตลาดในทันทีรัฐสภาเทเวียตอนสายภายในถงประชุมทรงครึ่งวงกลมที่โออาของรัฐสภาเทเวียกลิ่นอายของอำนาจและเอกสารเก่าอบอวลอยู่ในอากาศเสียงพึมพำกระซิบกระซาบของเหล่าผู้ทรงเกียรติเงียบกริบลงทันทีเมื่อประธานสภาขานชื่อสมาชิกผู้เสนอยติคนถัดไปพราวฟ้าขยับตัวลุกขึ้นยืนจากที่นั่งประจำตำแหน่งในโซนที่นั่งสสแถวหน้าร่างระหงดูโดดเด่นท่ามกลางสมาชิกคนอื่นๆวันนี้เธอเลือกสวมชุดสูทกางเกงตัดเย็บพิเศษจากผ้าทูวีดสีน้ำเงินเข้มช่วงไหล่ตั้งตรงขับเน้นความสง่าเสื้อเชิ้ตผ้าไหมสีงาช้างด้านในติดกระดุมมุกเม็ดเล็กอย่างเรียบร้อยผมสีน้ำเงินเข้มถูกเกล้าขึ้นเป็นมวยต่ำที่ท้ายทอยอย่างเนียบกริบเผยให้เห็นใบหน้าสวยสงบที่ไร้รอยสั่นไหวสายตานับร้อยคู่รวมถึงเลนส์กล้องถ่ายทอดสดต่างแพนมาที่เธอเพียงจุดเดียวมีเพียงเข็มกลัดทรงหยดน้ำทำจากแซฟไฟร์สีน้ำเงินบริสุทธิ์บนปกเสื้อซ้ายที่สะท้อนแสงไฟสภาวัดวามล้อไปกับประกายในดวงตาสีแซฟไฟร์คู่งามที่ฉายแววแน่วแน่ราวกับอัญมณีทั้งสองชิ้นนั้นถูกเจรไนมาด้วยอุดมการณ์เดียวกันเธอยืนนิ่งอย่างสง่างามเบื้องหลังไมโครโฟนประจำตำแหน่งเบื้องหน้าคือเหล่าสสและรัฐมนตรีผู้ทรงอิทธิพลที่กำลังจ้องมองมาอย่างจับผิดกฎหมายอาชญากรรมทางปัญญาไซเบอร์ฉบับเร่งด่วนซึ่งเธอเป็นหนึ่งในคณะที่ปรึกษาที่ผลักดันเรื่องการเพิ่มโทษเครือข่ายฟอกเงินถูกระบุไว้เป็นระเบียบวาระสำคัญที่สุดของวันนี้พราวฟ้ากวาดสายตามองผู้ร่วมประชุมที่ดูเหมือนจะกังวลเรื่องผลประโยชน์มากกว่าความเดือดร้อนของประชาชนเธอหยุดจังหวะเพียงชั่วครู่พลางใช้ปลายนิ้วสัมผัสหน้าจอแท็บเล็ตส่งสัญญาณให้แผนผังเชิงสถิติปรากฏขึ้นบนจอโปรเจคเตอร์ยักษ์กลางสภามันคือยุทธศาสตร์ปราบปรามดิจิทัล 4.0 ที่แสดงกราฟเส้นสีเขียวพุ่งขึ้นสูงสื่อถึงจำนวนคดีที่คลี่คลายได้เพิ่มขึ้นถึง80%ในรอบปีที่ผ่านมาภายใต้การดูแลของมหาดไทยเมื่อภาพหลักฐานปรากฏแก่สายตาทุกคนพราวฟ้าจึงเริ่มเปล่งเสียงที่หนักแน่นและกังวานตัวเลขที่ท่านเห็นคือเครื่องพิสูจน์ว่าเมื่อเรามีระบบการจัดเก็บข้อมูลที่เข้มงวดเราจะสามารถระบุตัวตนและจับกุมผู้กระทำผิดได้เกือบทั้งหมดพราวฟ้ากล่าวด้วยน้ำเสียงที่เชื่อมั่นในข้อมูลนั้นอย่างสุดหัวใจแต่ปัญหาคือบทลงโทษในปัจจุบันยังเบาบางเกินกว่าจะหยุดยั้งขบวนการฟอกเงินระดับสากลได้พราวฟ้าและสายตาจากกราฟแสดงความสำเร็จบนจอภาพก่อนจะหันกลับมาเผชิญหน้ากับเหล่าผู้ทรงเกียรติด้วยแววตามุ่งมั่นลำพังเพียงยุทธศาสตร์ปราบปรามดิจิทัลที่เรามีอาจช่วยให้เราเห็นตัวเลขสถิติที่สวยหรูแต่มันกลับเหมือนตาข่ายที่จับได้แต่ปลาซิวปลาสร้อยในขณะที่เหล่านายทุนสแกมเมอร์ตัวจริงกลับยังลอยนวลอยู่บนกองเงินที่ปล้นมาจากคนยากจนพราวฟ้าชะงักเล็กน้อยในตาสีแซฟไฟร์กวาดมองสสอาวุโสกลุ่มนั้นด้วยสายตาเรียบเฉยทรงพลังจนหัวโจกของการคัดค้านถึงกับต้องเลี่ยงสบตาและแซงทำเป็นก้มอ่านเอกสารแทนเราไม่ควรปล่อยให้ความยุติธรรมเป็นเพียงกระดาษแผ่นเดียวที่คนรวยใช้เช็ดปากหลังมื้ออาหารที่หรูหราถ้ากฎหมายนี้ไม่ผ่านเทเวียก็จะไม่ใช่สวรรค์ของประชาชนแต่จะเป็นสวรรค์ของอาชญากรที่สวมสูทขาวเท่านั้นค่ะเมื่อสิ้นเสียงกังวานของพราวฟ้าความเงียบงันปกคลุมโถงประชุมรัฐสภาตามระเบียบปฏิบัติที่ห้ามการแสดงออกใดๆมีเพียงสายตานับร้อยคู่ที่จ้องมองมายังร่างระหงในชุดสูทสีน้ำเงินเข้มพราวฟ้าโค้งคำนับประธานในที่ประชุมด้วยความนิ่งสงบก่อนนั่งลงอย่างสง่างามทันทีที่ประธานสั่งพักการประชุมบรรยากาศที่เคยเคร่งเครียดก็แตกคือเป็นความวุ่นวายย่อยๆท่ามกลางเสียงขยับเก้าอี้และสมาชิกที่กุลีกุจอเข้าหาพงศธรเพื่อประจบประแจงสสหญิงคนดังจากพรรคโปโปโลพรรคการเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องความซื่อสัตย์ที่สุดในรัฐสภากลับเลือกเดินสวนกระแสผู้คนตรงมายังที่นั่งของพราวฟ้าเธอหยุดลงเบื้องหน้าพราวฟ้าแววตาชื่นชมก่อนจะยื่นมือออกมาด้วยท่วงท่าที่มั่นคงเป็นญัตติที่ยอดเยี่ยมมากค่ะคุณพราวฟ้าหวังว่าเราจะได้ร่วมมือกันผลักดันกฎหมายฉบับนี้ให้สำเร็จจริงๆนะคะพราวฟ้าชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มกว้างออกมาอย่างจริงใจและยื่นมือไปจับตอบขอบคุณมากค่ะพราวก็หวังเช่นนั้นค่ะ
พงศธรที่นั่งสังเกตการณ์อยู่แถวหน้าสุดมองภาพนั้นแววตาของเขากระตุกวูบด้วยความไม่พอใจเพียงเสี้ยววินาทีเมื่อเห็นลูกสาวไปสัมผัสมือกับพักที่เป็นขวากหนามชิ้นใหญ่ของเขาแต่เพียงชั่วพริบตาเขาก็กลับมาสวมหน้ากากพ่อที่แสนดีได้อย่างแนบเนียนเขาเดินเข้าไปหาพราวฟ้าทันทีที่เธอเดินมาถึงตัวลูกทำดีมากพราวพ่อภูมิใจในตัวลูกจริงๆพราวฟ้ายิ้มรับสัมผัสอันอบอุ่นของพ่อโดยไม่เฉลียวใจเลยว่ามือที่กำลังลูบหัวเธออยู่นั้นเพิ่งจะเซ็นอนุมัติงบประมาณสีดำผ่านนอมินีไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนและมือคู่นี้เองที่เพิ่งจะส่งข้อความสั้นๆสั่งการสฤษดิ์ด้วยรหัสลับว่าวันนี้เมฆน้อยซึ่งหมายถึงการเคลียร์ทางในระบบทั้งหมดให้สะดวกโยทินเพื่อให้ขบวนเรือขนแรงงานทาสข้ามแดนที่ท่าเรือเขต 7สามารถออกตัวได้ทันทีโดยไม่มีการตรวจสอบตึกร้างย่านชานเมืองตอนกลางคืนท่ามกลางความมืดสลัวและกลิ่นอับชื้นของตึกที่ถูกทิ้งร้างเอริสยืนนิ่งอยู่หลังร่องสอดแนมทางไกลเธอเล็งเป้าหมายไปยังชั้นสูงสุดของ RTC Grand Residence โรงแรมระดับ 6 ดาวที่ทรงประกายดั่งเพชรเม็ดงามใจกลางเมืองเอริสเห็นร่างระหงของพราวฟ้าโดดเด่นอยู่ท่ามกลางแสงระยิบระยับของงานกาล่าดินเนอร์สุดหรูซึ่งจัดขึ้นเพื่อฉลองความสำเร็จครึ่งปีของ RTC Sterling Bank ธนาคารยักษ์ใหญ่ในเครือเดียวกันมันคือขุมกำลังลำดับที่ 4ซึ่งเป็นเสมือนหัวใจและเส้นเลือดใหญ่คอยสูบฉีดเม็ดเงินหล่อเลี้ยงอาณาจักรแห่งอำนาจที่พ่อของเธอสร้างขึ้นมากับมือพราวฟ้าปรากฏกายในชุดราตรีสีขาวงาช้างที่ดูราวกับรูปสลักกรีกโบราณที่มีชีวิตผ้าไหมเนื้อนุ่มทิ้งตัวอย่างมีน้ำหนักดีไซน์คล้องคอเปิดแผ่นหลังเผยความสง่างามที่ดูสูงสักตรงจุดเชื่อมสายคล้องคอทางด้านซ้ายกลัดประดับด้วยเข็มกลัดทรงหยดน้ำทำจากแซฟไฟร์สีน้ำเงินบริสุทธิ์เพียงชิ้นเดียวประกายของมันตัดกับความนวลของชุดสีงาช้างอย่างรุนแรงช่วยขับให้ดวงตาสีน้ำเงินของเธอดูโดดเด่นและเปี่ยมด้วยอำนาจจนดูเหมือนเธอไม่ได้มาเพียงเพื่อร่วมงานเลี้ยงแต่มาเพื่อสะกดทุกสายตาในสภาจำลองแห่งนี้เอริสจ้องลึกเข้าไปในดวงตาสีเข้มคู่นั้นผ่านเลนส์ความบริสุทธิ์ของพราวฟ้าในจอภาพนั้นน่ารังเกียจจนเธอต้องเบือนหน้าหนีลมกลางคืนบนดาดฟ้าพัดกระโชกจนขอบรูปถ่ายในมือไหวระริกเธอประคองมันไว้ครู่หนึ่งก่อนจะสอดเก็บเข้าในกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ตตรงตำแหน่งอกซ้ายอย่างทนุถนอมท้องฟ้าที่สวยเกินไปมักดึงดูดพายุและฉันคือพายุลูกนั้นเอริสลดกล้องลงก่อนจะหันกลับมายังแล็ปท็อปที่ตัวอักษรกำลังวิ่งพล่านโปรเจกต์มีชกำลังฝังตัวเข้าสู่ปราการดิจิทัลฝั่งการเงิน 98% 99% หากข้อมูลชุดแรกที่เธอได้มาเป็นเพียงเศษเสี้ยวความลับที่มีชแอบกัดกินออกมาให้ดูเป็นตัวอย่างสิ่งที่กำลังจะเสร็จสมบูรณ์ในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้านี้คือการวางระเบิดเวลาดิจิทัลลงบนระบบธุรกรรมการเงินซึ่งเป็น1 ใน 7เสาหลักที่ค้ำจุนโครงข่ายไร้พ่ายเอาไว้เป้าหมายของเธอไม่ใช่แค่การแฮ็กข้อมูลครั้งเดียวแล้วจบแต่คือการฝังตัวเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของกระดูกสันหลังในทุกภาคส่วนเพื่อรอวันควักเอาหัวใจที่เน่าเฟะของอาณาจักร RTC ออกมาประจานให้สิ้นซากแววตาสีน้ำผึ้งวาวโรจน์เธอไม่ได้โวยวายแต่ความนิ่งที่เยือกเย็นนั้นคือเสียงคำรามที่ดังที่สุดก่อนพายุจะพัดถล่มพรุ่งนี้แล้วสินะทางไหนฉันไม่สน